บหน้าฝายไปเลยน้ำลึกนะครับนี่ดูตัวนี้ครับดูตัวนี้น่าจับปลาอะไรวิ่งอย่างนี้ปลากระสูบหรือเปล่าดูครับดูชมโอ้ปลากระสูบสวยเลยโอ้กินอยู่ริมปากนี่ครับติดอยู่แง่งเดียวเกือบหลุดแล้วนี่กระสูบใหญ่กระสูบสวยๆเลยใช้ได้ตีลงปั๊บเหยื่อตกปุ๊บใส่ปั๊บเลยครับนี่ครับก็ดีตีกระสูบก็ได้ปลาช่อนชะโดได้หมดสุดยอดครับ